สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tennis Channel นะคะเพื่อนๆเคยเป็นแบบนี้กันไหมคะเวลาที่มีชาวต่างชาติเข้ามาคอมเมนต์ในช่องของเราแล้วเราอยากจะสร้างความประทับใจด้วยการตอบคอมเมนต์ไปในภาษาของประเทศนั้นๆแต่ปัญหาคือเราไม่รู้ว่าภาษาของประเทศนั้นๆเขียนว่ายังไงคลิปนี้จะมาแชร์เทคนิคดีๆในการที่จะช่วยให้เราพิมพ์ภาษานั้นๆได้อย่างถูกต้องเรามาดูวิธีทำกันเลยดีกว่านะคะก่อนอื่นนะคะให้เราเปิดแป้นพิมพ์ในมือถือขึ้นมาหลังจากนั้นให้เรามาที่จุด3จุดอันนี้นะคะคลิกเข้าไปเลยค่ะแล้วเพื่อนๆจะเจอสัญลักษณ์แปลภาษานะคะคืออันนี้นะคะทีนี้เพื่อให้ง่ายกับการใช้งานเราจะทำการย้ายสัญลักษณ์แปลภาษามาไว้ตรงแถบด้านบนนี้นะคะด้วยการแตะไปที่ไอคอนแล้วลากขึ้นมาแบบนี้ค่ะเสร็จแล้วหลังจากนั้นเมื่อเราได้ตำแหน่งที่ต้องการจะวางนะคะก็ปล่อยได้เลยค่ะทีนี้เรามาดูวิธีการใช้คีย์บอร์ดแปลภาษากันดีกว่านะคะให้เรามาเปิดคอมเมนต์ที่เราต้องการจะตอบนะคะแล้วแตะที่สัญลักษณ์รูปแปลภาษาเพื่อนๆจะเห็นว่าทางด้านซ้ายมือจะเป็นภาษาต้นตำรับในที่นี้คือภาษาไทยนะคะส่วนทางด้านขวามือจะเป็นภาษาอังกฤษซึ่งตรงตำแหน่งนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนภาษาได้นะคะโดยการคลิกที่จุดนี้เพื่อนๆจะเห็นว่ามีหลายภาษาให้เราเลือกเลยนะคะก็ถ้าเราอยากจะได้ภาษาอะไรเราก็คลิกเลือกภาษานั้นได้เลยอย่างตัวอย่างวันนี้จะขอเลือกภาษาเกาหลีนะคะโอเคเห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นแล้วว่าตรงนี้เปลี่ยนเป็นภาษาเกาหลีให้แล้วนะคะเราก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการจะตอบกลับได้เลยค่ะยกตัวอย่างนะคะเช่นเราต้องการจะให้ระบบแปลภาษาเกาหลีของคำว่าขอบคุณค่ะที่เข้ามาชมคลิปเพื่อนๆจะเห็นว่าด้านบนนะคะทางระบบจะแปลเป็นภาษาเกาหลีให้เราเรียบร้อยเลยนะคะหลังจากนั้นก็แค่ให้เรากด enter เข้าไปนะคะเท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะง่ายๆแบบนี้เลยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ